โอเคนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Attack on Titan ใช้โปรเกมเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมก็จะพาไปดูสถานที่ต่างๆที่นอกเหนือจากเขตที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะฮะเช่นพวกเหมืองพวกหมู่บ้านอะไรพวกนี้ฮะวันนี้ผมก็จะพาไปดูนะฮะโอเคเริ่มจากสิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมก่อนนะฮะนั่นก็คือเหมืองนั่นเองนะฮะมันคือเหมืองที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะฮะดูเอาโอ้โหใหญ่เวอร์ซึ่งผมไม่เคยเข้าไปนะก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันแต่คือผมรู้แค่เส้นทางแต่ก็ไม่เคยเข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวนะขี่ม้าขึ้นไปได้ไหมเนี่ยเว้ยโหช้ามากโอเคมาถึงทางเข้าแล้วฮะโหมันจะมีอะไรไปได้ข้างในโอ้โหปลากลัวปะเนี่ยเดี๋ยวนะผมขี่ม้าไปได้ไหมม้าตามมาไหมม้าเอ้าม้าไม่ตามมาเอ้ยมาไงเนี่ยโอ้ยจะตกโอ้โหตกเดี๋ยวผมตายเนี่ยโอ้ยจะขึ้นยังไงเนี่ยชิบหายแล้วกับตกโอเคไม่ได้ว่ะผมขี่ม้าไม่ได้ผมจะต้องวิ่งไปอย่างนี้โอเคมาปลอดภัยไว้ก่อนเวรกรรมได้ไงเวรกรรมเลยเดี๋ยวนะอย่าตกนะโอเคเห็นนะรู้สึกว่าเขาจะทำอันนี้ไม่ด้วยฮะเหมือนจะเป็นที่หย่อนตัวลงไปไหมเดี๋ยวนะทำไมมองไม่เห็นกำแล้วผมมองไม่เห็นข้างล่างอ่ะโอ้นี่เห็นไหมนี่ฮะเป็นเหมือนที่ห้อยตัวลงมาหรือเปล่าแบบคือห้อยมาขุดข้างล่างอะไรพวกนี้ฮะโอเคฮะมาถึงปลายทางละเอาแล้วม้ามาไงเนี่ยโหม้าเกมนี้นี่คือเป็นอมตะจริงนะฮะโหทำโคตรสวยอะเหมือนจะเป็นเส้นต่อกันไหมรู้สึกใช่ไหมอันนี้ม้าไปไม่ได้ฮะใช่ไหมใช่ฮะมันคือเส้นต่อกันอ๋อแล้วก็จะเป็นทางลงไปอย่างนี้เหรอเจ๋งนะเนี่ยไปฮะเดี๋ยวนะนั่นคืออะไรล่ะมันคือหลุมเหรอใช่ไหมมันคือหลุมใช่ไหมใช่ฮะมันคือหลุมอะเห็นไหมมันจะมีเส้นต่อไปฮะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะตันหรือเปล่าใช่ฮะมันตันแล้วมันไม่มีทางไปละเหมือนว่าจะทำไว้เฉยนะฮะอุ้ยดูนี่โอ้โหคือเป็นเส้นต่อเลยฮะโหคือในชีวิตจริงนี่เป็นอย่างนี้ไปเนี่ยคือถ้ามีนี่คือจะสุดยอดมากเลยนะดูดิโอ้โหสวยมากฮะเขาทำอย่างสวยเลยอะโคตรนับถือนี่ฮะอันนี้คือบริเวณโดยรอบนะฮะโหสวยคนทำนี่เก่งมากเลยนะฮะที่ทำได้ขนาดนี้นะต่อไปจะเป็นสถานที่ตอนที่ยูมิวแปลงร่างเป็นไททันนะฮะโอเคเหมือนว่าข้างในนี้จะเข้าไม่ได้หรือเปล่าเข้าไม่ได้ฮะข้างบนล่ะข้างบนเข้าได้ไหมข้างบนไม่มีทางให้เข้าเหมือนกันเหมือนว่าจะมีแค่นี้มั้งแถวเนี้ยใช่ไหมน่าจะมีแค่นี้เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นอะไรเดี๋ยวนะบ้านใครเนี่ยเดี๋ยวนะบ้านใครเนี่ยใครมาตั้งบ้านแถวนี้เนี่ยโอเคต่อไปจะเป็นหมู่บ้านของโคนี่กับชานะฮะโอเคเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตอนที่แม่ของโคนี่เนี่ยกลายเป็นไททันนะฮะนี่อันนี้ฮะใช่ไหมเนี่ยน่าใช่แหละเพราะว่ามันเป็นไททันนะฮะใช่ไหม เดี๋ยวทำไมนอนหงายท้องอย่างนั้นนี่ฮะคือสภาพหมู่บ้านของโคนี่นะฮะที่โดนไททันบุกนะฮะโอเคต่อไปเราจะไปหมู่บ้านของชานะฮะนี่มาถึงแล้วเป็นหมู่บ้านของชานะฮะเป็นตอนที่ชาสมัยเด็กเนี่ยอาศัยอยู่นะฮะใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็50-50เนาะข้อมูลในคลิปนี้นี่ฮะอันนี้จะเป็นตอนที่ชาหนีไททันนะฮะที่เอาขวานไปสับคอไททันนะสับคอใช่ไหม ที่ช่วยเด็กนะฮะนี่จะเป็นสภาพหมู่บ้านนะฮะเดี๋ยวนะผมจะบินขึ้นข้างบนนี่นี่ฮะสภาพโดยรวมที่ชาอาศัยอยู่นะฮะเป็นหมู่บ้าน
ที่ตั้งไว้ไกลเมืองมากนะฮะตั้งไว้ไกลกำแพงมากโอเคต่อไปเราจะไปดูทะเลนะฮะจะเป็นทะเลที่ตั้งไว้ห่างจากหมู่บ้านของชานะฮะประมาณนิดเดียวเองมั้ง เนี่ยคือผมบินมาก็ถึงแล้วอันนี้จะเป็นหมู่บ้านของใครเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะแต่คือมันตั้งติดกับทะเลสวยเนี่ยเอ้าเดี๋ยวนะทำไมจมดินเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเอเลนโอ้ยเอเลนจมดินเหมือนจะเอาไปตั้งแคมป์ไฟนะฮะตรงนี้โหนี่คือน่าอยู่มากฮะคือถ้าชีวิตจริงนี่คือมีอย่างนี้นี่คือผมแบบโหคืออยากไปเที่ยวเลยอย่างเงี้ยโหน่าอยู่มาก